นี้ครับกำลังเดินขึ้นไปทางบ้าน ข้างบนของหมู่บ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้เอารถ4 wheelขึ้นไม่ได้แล้วครับลื่นขนาดดอกยางไม่มีต้องเดินโอ้โหรองเท้าแตะก็ลื่นดูครับสุดยอดฝนตกคืนเดียวเท่านั้นไอเจเดินไปนู่นแล้วโอ้ยใส่จะถอดรองเท้าเดินซะมั้งโตไม่ไหวแล้วอย่างลื่นเซ็งฝนก็ยังมืดมาอยู่เลยครับวันนี้เย้ย